อะไรที่ทำบ้าเฮ้ยลิศแป๊บนึงล้างยังล้างแล้วก็ลงเลยเหรอไม่อยู่ไอ้ลิศเอาละฮะตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์การกินเรียบร้อยกุ้ง8โลกับปูม้า2โลนี่ตายยังอุ้ยอย่าดิ้นเลยจะดิ้นไหมอ่ะตอนนี้เราก็รอชาวแก๊งว่างกันอยู่ไอ้นี่ทำรอคืออะไรเดี๋ยวนี้หล่อเว้ยนี่ได้แอคติดแอคไอ้นี่ติดแอคโอ้ยเนี่ยหนาว่ะหรือถ้าสู้จ่อเนี่ยคือไกลๆลงอ่ะก็ยังมีข้างหลังนั่นไงก็กินนิดหน่อยแดงสิเนี่ยเพื่อนทำกับข้าวอยู่คุณทำอะไรอ่ะหาดูสูตรอยู่ครับรอดูสูตรนึ่งกุ้งนึ่งปูอ่ะเนี่ยใช่ครับดูสูตรออโต้เชฟครับออโต้เชฟเหรอใช่ครับไอ้หนวดในดูชื่อด้วยดูชื่อในออโต้เชฟด้วยเล่นเกมแล้วไปทำอะไรASC ซันๆว่ะเหมือนหลอกมึงไปทำตัวพี่ประโยชน์ดิใช่ตอนดิบมันต้องหั่นแล้วล็อกทำอะไรอยู่จ๊ะกำลังล้างข้าวให้เด็กๆอยู่ถ้าล็อกจะหั่นให้มันเล็กลงมาล็อกต้องใช้เขียงกับมีดเอาป่ะไม่เอาล็อกทำอะไรจ๊ะหมักหมูเนี่ยขอดูสูตรล็อกหน่อยขอดูสูตรล็อกหน่อยสูตรอะไรแกะให้ก่อนดึงออกนั่นน่ะดึงมีเสียงด้วยเหรอเอาขาดเจาะรูได้เจาะรูดึงอันนี้มันขายยังไงเจาะอย่างนี้ต้องเจาะรูไม่แล้วมันทำบาปแล้วอะไรที่ทำบาปเฮ้ยลิศแป๊บนึงล้างยังล้างแล้วก็ลงเลยเหรอไม่อยู่ไอ้ลิศมึงดูหน้ามันดูหน้ามันเฮ้ยเธอไม่คือผมแค่จะปูมันไอ้เฮียลิศมันนึ่งปูไม่เป็นคือผมแค่จะเฮ้ยไอ้ลิศมาดูหน้ามันด้วยลิศโอ้เอาตาลงด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ทารุณสัตว์โอ้โหลิศโอ้โหชั่วร้ายโอ้โหชั่วร้ายมากเลยถ้าเป็นมึงนะไอ้เหี้ยมึงคิดดูว่าเรากูไม่ถนัดไว้แต่หยิบพริกไทยลงให้หน่อยนะฮะใส่พริกไทยดิพริกไทยเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเยอะไม่พอทำอะไรจ๊ะล้างปูเหรอล้างปูครับเฮ้ยดูกูรักมันดิดูกูดูแลล้างทีเดียวมีแต่ไอ้ลิศได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไอ้ลิศดูครับดูเนื้อหมูดูดิหน้าที่มึงโอ้ดูดิฆ่าอีกแล้วต้องเอาหงายด้วยเหรอเพราะอะไรครับเพราะถึงไงครับเพราะอะไรถึงไงเดี๋ยวแล้วเนื้อหลักวางทุกอย่างลงไปแล้วปิดฝานะมันต้องพร้อมกันแล้วปิดฝาไหมเหรอเอาปูออกก่อนได้ปะไม่ต้องเป็นอย่างนี้ออกก่อนนี่พริกไทยเกลือต้องใส่ด้วยกันตลอดอันนั้นต้องรอก่อนโอ้จริงๆเราฝันมันตายไปตรงนั้นอันนี้เหมือนมันเพิ่งน็อกนั้นมันกระดิกอะไรนี่เหรอแม่บ้านไม่ยินต้องน็อกน้ำหมดนะไม่ต้องน็อกมันโหดเกินนี่จะดูเหรอโหดไอ้กี่นาทีเนี่ยจับไปแล้วดิจับแล้วกี่นาที8เกลือใส่ไว้ยังวะ10ใส่ไม่ต้องใส่เกลือยังต้องใส่หรอกไม่ใส่ล้างปูใช่แล้วใส่น้ำเกลือแล้วเน้นน้ำจิ้มแทนแล้วใส่ยังไม่เอาเลยล้างน้ำเกลือไม่กลัวให้ใส่เกลือเราไม่ใส่เกลือแล้วล้างน้ำเกลือไม่งั้นมันเหม็นหมูก็ไม่ใส่เกลือด้วยเนี่ยหมูไม่มีเกลือหมูไม่ใส่เกลือเลยมันต้องมีอะไรมันต้องมีแล้วไม่มีไม่ใส่เกลือตอนนี้ก็ทันไหมไม่คือมันตอนล้างไม่ใส่เกลือตอนนี้มันไม่ทันมันก็ไม่ตอนนี้มันใส่เพื่อล้างไม่ได้ใส่เพื่อเราอันนี้ฉันบอกรอเดี๋ยวลอง4 ตัวก็โลนึงนะทดลองให้กินได้เดี๋ยวถ้ามันข้าวเลยผมรู้แล้วเดี๋ยวผมกินกุ้งอย่างเดียว
กูไงกูไอ้นี่ดวลกัน มันบอกจะชนแก้วกูคนละขวดก็ไปไม่อะไรนะไม่เมาไม่เมา ไม่ใช่อะไรนะกูบอกเลยนะเต็มที่2 ขวด ตู้เย็นของเราพร้อมปะ รีวิวตู้เย็นหน่อยค่ะ รีวิวตู้เย็นอ่ะเฮ้ยช่องฟรีซไม่มีอะไรเลยปิดไปอายเขาแล้วก็ซื้ออะไรมาเนี่ยลีโอนี่ลีโอผมกับลิศดวลกันไอ้ลิศ มึงกับร้อง20อ่านมาแล้ว ไอ้ลิศมันกินตั้งแต่10 ขวบแล้วมันแกล้งซื่อเนี่ย อันนี้คือใส่เกลือไปแล้วใส่น้ำล้างเลยใช่ไหม กูไม่รู้ นี่ไม่อย่าลีลาเถอะวะ กูไม่ใช่บ้านขายหอยแดก สั้นดูเลยต้องล้างน้ำนะ ไม่มึงเปิด YouTube ดิ เฮ้ยเชื่อเชื่อมึงเหรอ รู้ว่ากินมันล้างปูกินอ่ะกูว่าเชื่อมึงอ่ะอย่าเชื่อยูทูบเลยจัดไปโดนซ้ำเดี๋ยวมันจะไปเด็กได้ที่น้ำไปน่ะน้ำน้ำเปล่าไม่หมายถึงว่าเอาไปใส่อะไร มันมีวิธีทำให้หอยอ้าปากไม่ใช่มันมีสูตรนะถ้าเราทำอะไรหอยมันจะแบบอ้า โซดา ใส่เกลือประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะประมาณ 1 ชั่วโมงให้หอยแครงคายเศษขี้โคลนออกมา อย่างอื่น โซดาซ่า พี่ไทยก็แสบตา ด้วยมันไม่มีตา ไม่เป็นแค่มันแสบๆไง ไม่รู้นี่ครัวอะไรอ่ะพวกคุณดอยนะเฮ้ยกินกูได้อยู่เหมือนน้ำเลยไม่กินกระทะไป เอาเหรอ ดูสิ เฮ้ยไฟแรงไปเปล่า แล้วโปรตีนมัน ดำนะ ลดหน่อยแต่ว่านานๆไงไม่ต้องแรงแต่นาน โอ้โห ๆ จะเผา แต่แค่น้ำหอยกับพริกไทยอ่ะ อุ้ยเฮ้ย แค่น้ำจิ้มเด็กก็พอแล้ว โอ้โหเท้ากูนึกว่าอยู่บนทรายโอ้โหนึกเดินอยู่ชายหาดเหงื่อเต็ม แต่กับพุงมันแผลเล็กตัวนี้ไม่เอาอยู่วันนี้เมาเบียร์ด้วยกินอันนี้นะ ไอ้เล็ก ฮะ มึงไม่สั่นเลยวะ ไอ้เหี้ยกูตกข้าวให้ทุกคนเลย มันใช้ได้ไหมเนี่ย ก็ล้างให้สะอาดเฉยๆอ่ะ เอามันจะไม่อ้า ล้างเกลือยังใส่เกลือไหมยัง ใส่เลย หกด้วย มันอ้ายัง อ้ายังไม่อ้าดิ กูเกิลแบบ ร้องแล้วเอามาโดนตูดเดี๋ยวนี้เล่นอย่างนี้ป่ะสไตล์นี้ป่ะ มีกุ้งนะเอาไหมกุ้งไหม กุ้งเลยกุ้ง ร้องทำไม มันอ้าเว้ยมันมีวิธีเราไม่อ้า อันนี้เสิร์ฟดิ เดี๋ยวผมช่วยเล่นอย่าง จริงๆพี่ไทยมันไม่แสบตา ดมกลิ่นปูอย่างหอม เปิดดูก่อนไหมอีก3 นาที แล้วอันนี้ทำยังไงให้อ่าน ก็โซดา เราพริกไหม ไม่อ่านนะ กลิ่นปูอย่างหอม มันไม่ใช่มันไม่ใช่ แล้วมันมีแก้วอะฮะ ก่อน นี่อยู่ข้างบนเปิดลองเปิด อะไร ต้องทำแล้วถึงเนี่ย เขาบอกว่ามันมีวิธีแช่แล้วแบบอ้าทุกตัว ก็โซดาแต่เราไม่มีโซดาผมกลิ่นปูหอมป่ะ กินไหม กลิ่นปูอันนี้กลิ่นปูเช็คก่อนไหม เปิดไม่ได้ถ้าเปิดแล้วคือบอกมันไม่ใช่นึ่งแล้วอ่ะ เวลาเปิดแล้วควันจะออกอ่ะ เปิดมาดำ4 ตัวเลย ไอ้ลิศจับเวลาอยู่ใช่ป่ะไอ้ลิศ อันนี้ปูทดลองนะเดี๋ยวต้องไปรีวิว ระหว่างนั้นมีทรายอยู่แถวนี้ ทรายอะไรฮะ ไอ้ลิศทำเกลือหกเรามาทะเลเอาโปรยเกลือใส่บ้านเลยป่ะ เหลือไม่ห้ามเหรอ แต่บ้านหมาเข้าบ้าน ฮะ หมาเข้าบ้าน เด็กไอ้นี่เดี๋ยว เดี๋ยวหมาแดกกุ้งกู กูแพงแล้วน่ะ 8 นาทีแล้วไอ้ลิ ลองแง้มกันไหม หมากูมันไม่เข้าประตูหลังนะมันเข้าประตูหน้ากูบอกกูมันปิดประตูหลังไม่เข้าประตูหน้าเลย เอายังหรือเอาอีกหรือยังไง เขาบอก8 ถึง 10อ่ะ ก็นี่ไง เอายัง ไหนเราดูสีให้มา 8 ถึง 10เราไฟเท่าไหร่มีที่คีบปูที่คีบ มี กินแล้วได้อยู่นะดูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าปูมันกินได้หรือเปล่า ที่พี่ผมเป็นตรงไหน จะกินหอมอยู่อ่ะ มาคีบร้อน แต่มันไม่ดิ้นผัก
ก็ไม่แซ่บเลย อุ้ยสวยนะ สวยอ่ะ เราตื่นเช้า ไปน้ำเซียนปูอยู่นี่ มึงไหว้เปล่าถ้ามึงไหว้กูไหว้บังถอดเลย ในกางเกงในโอเคครับ ถ้ามึงไหว้กู ไม่ถอดหมดเลย ถ้ามึง ออนเซน ออนเซน ออนเซ็นปะ ถ้ามึงไหว้กูไหว้กูถอดเลย ออนเซนถอดหมดเลย เอาถอดเลยดูเลย เราออนเซ็นก่อนดิ ได้โอ้โหบูลินมีบูลินเนาะนักโปกายนำหนึ่งเหรอ แล้วโครงการหัวปอดด้วย ใส่เสื้อเหรอ เดี๋ยวลองชิมก่อน เดี๋ยวจะลองชิมก่อน เอาหน่วยกันแล้วตายโอ้โห โอ้โห ลองตัวนี้ก่อนพูดกระเด็นเฮ้ยสวยว่ะเธอ ไหนชูให้ดูหน่อย กูลองเองเดี๋ยวกูดูให้ให้ผมขอได้ปะให้ผมขอได้ปะดูแล้วเดี๋ยวผมกินกุ้งอย่างเดียวคนละครึ่งดูเลยนะมันเยอะมาเลยว่ะว่ามันต้องอุ้ยร้อนโอ้โหนิ้วยิ่งเป็นแผลอยู่ กูทำมาโคตรน่ากิน อุ้ยเฮ้ยอันนี้รีวิวต้องรีวิว กินก่อนกินด้วยอันนี้เป็นไง8 นาทีผ่านไหม กินก็ไม่หมดเสียดายอร่อยปะอร่อยปะ พรุ่งนี้เที่ยงเหรอสั่งไม่เสียหรอแม่มึงจิ้มแล้วมึงเป้าแล้ว เดี๋ยวกูชิมก่อน ทำแกะอีก อร่อยปะ มึงจะกินคนที่เขาอ่ะ นี่ร้านน้ำจิ้มรสชาตินี้ไม่อร่อยไหนมาชิมเนี่ย ร้านนี้มีอีกปะเปิดได้หมด ต่อให้ เหรอน้ำจิ้มร้านไหนอ่ะ ซื้อมาน้อยอันนี้แถมอันนี้แถมอันนี้แถม ร้านไหนนะอร่อยนะ ร้านแหละ อร่อยสุดละ ร้านที่ซื้ออ่ะน่าจะเผ็ด เท่าที่เคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้อร่อยสุดละ ร้านชานคนละอัน อันนี้อร่อยสุดละ มีหลายเจ้าเลย จริงๆอันนี้อร่อยสุดละ ชานคนละอัน เอาเลยครับจิ้มไหนแล้วแต่เลือกเลย ขอเนี่ย ไอ้เหี้ยมันแกะง่ายจังอ่ะ อุ้ยใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห อันนี้แหละ ใช่ป่ะทั้งที่กูแบบ เอาอันนี้แหละเซตต่อไปลุยเลย มันต้องแบ่งตัดตร แล้ งนี้ วอันนี้คือเราไม่ได้ล้างน้ำเกลือ ไม่ต้องล้าง มันต้องตัดอะไรดิ ไม่แต่รู้สึกว่าแบบเพิ่ม10 นาทีได้ป่ะเป็นแล้ว10 นาทีอ่ะ ก็นี่ ทำไมไม่มีทรายโอ้โหเลย เพราะว่า เหมือนอยู่ชาย มันต้องตัดเลยแล้วก็ขอ เนี่ยกลายเป็น ทำไมทุบพี่ทุบ จริงๆต้องตัดจะแบ่งเป็น2ซี่แล้วมันต้องตัดอีก2ส่วนตัดตรงที่อ่ะ ไม่แต่คือกูกินแต่กล้ามมาแล้ว อันนี้เหรอ ไม่กูว่ามันต้องให้มันแห้งกว่านี้อีกป่ะ อย่างนี้แหละ เฮ้ยกำลังชุ่มชื้ โอ้ น ยอย่างนี้ ชุ่มเหรอ อย่างนี้แบบ ชุ่มเหรอ อย่างเซียเลย เลยนะ โอ้โหอร่อยพวกนี้ปุยป่ะ โต๊ะละ โอ้ยเนื้ออย่างเด้ง โอ้ เหมือนปูสดอ่ะ โอ้เราทำอะไรเหมือนไม่ตายอ่ะเราทำอะไรกับอะไร ก็มันรู้ว่า ไม่แต่ว่ากุ้งมันดี ไม่แล้วเราปูมันน้อยด้วยดิ รู้แล้วเดี๋ยวผมกินกุ้งอย่างเดียวกินกุ้งอย่างเดียว ปูนี่อย่างอร่อยอ่ะ ไม่เคยกินปูเลย สรุปเราเนื้อเย็นอร่อยกว่าเรา ร้านแบ่งกันเองนี่ นี่ทำให้เนี่ยมาเต้ เมื่อกี้ เอาของนี้อร่อยไม่กิน อยู่ในแท่งแพ้ปู ของสบายไม่เปลือง แต่แพ้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่พอแล้วกินกับข้าว กินกับข้าวอะไรกินกับเปล่า แต่นี่แค่ทดลองนิด เออ